สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก Fulfill รักเติมเต็มค่ะ เอ้า โอเค ก็นี่นะคะชื่อแบมสราลีค่ะ แบมรับบทเป็นพาฝันค่ะ แล้วก็ตัวพาฝันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีดีเทลเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น ซึ่งตัวแบมเองก็เป็นคนแบบนั้น คือเขาเป็นคนที่โอเคทุกคนเห็นแบบแรกเลยก็คือเขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนเฟรนลี่ แล้วก็เขาเป็นคนที่ introvert แต่ชอบออกจากบ้านค่ะ เขาชอบเป็นคนที่ชอบออกไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นคนใส่ใจแบบคนรอบข้างทุกๆคนอย่างนี้ แล้วก็มีความเหมือนของเขากับพาฝันก็คือความใส่ใจเนี่ยแหละ แล้วก็ความดีเทลหลายๆอย่างที่มันทำให้คาแรคเตอร์เนี้ยออกมาแบบเป็นพาฝันที่มันน่ารักมากๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะส่วนนี่ก็คืออุ้มอิสยาค่ะ เป็นนักแสดงมากความสามารถที่อยู่ในวงการนานแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกบทบาทค่ะส่วนใหญ่คนจะเห็นเขาในบทดราม่าเยอะแต่จริงๆคือเขาเล่นคอมเมดี้ได้ดีมากแล้วก็แบบคือในนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยในชีวิตประจำวันก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากๆคือใช้ใจในการ drive ชีวิตด้วยความที่เขาแบบเรียนมาในสายแบบสายอาร์ตค่ะเขาก็จะชอบทำพวกงานฝีมือวาดรูปแล้วก็แบบอะไรที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรที่ใช้ความอาร์ติสของเขาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาว่างเขาชอบไปคาเฟ่ชอบไปอ่านหนังสือชอบไปวาดรูปในที่คาเฟ่แบบนั่งอยู่ได้เป็นวันๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเดินผ่านแล้วเจอสัตว์อะไรก็แล้วแต่เขาจะชอบลงไปเล่นด้วยค่ะวันนี้ โอเคข้อดีที่ประทับใจ3อย่างก็คือความชิลของพี่อุ้มแบบความแบบอะไรก็ได้ตามใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ2ก็คือเป็นคนที่ชอบกินของอร่อยเพราะว่าทุกครั้งเราก็จะได้กินของอร่อยไปด้วย แล้วก็3ก็คือความแบบความบาลานซ์ของเขาอะคือเขาจะมีความช้าในบางเรื่องแล้วก็เร็วในบางเรื่อง ซึ่งมันก็แบบมีประโยชน์แล้วมันสามารถที่จะเอามาแดปใช้กับการทำงานร่วมกันได้แบบหลายๆครั้งที่แบบว่าเฮ้ยแบบเขาเป็นคนเรียนรู้เร็วแล้วอะแดปกับสกิลใหม่ได้เร็วเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้เราสามารถแบบทำอะไรใหม่ๆแล้วสนุกไปด้วยกันได้ค่ะ ก็3อย่างที่อุ้มจะพูดของแบมก็คืออย่างแรกคือเขาเป็นคนที่แอคทีฟมากๆคือหมายถึงว่าเขาเป็นคนชอบทำนู่นนี่นั่นทำไปหมดทุกอย่างมันเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราก็อยากลองทำอะไรแบบเยอะๆเหมือนกันหมายถึงว่าแบบมันทำให้เห็นว่าเขาเหมือนเป็นเหมือนกึ่งแรงบันดาลใจที่แบบว่าเราอยากไปทำนู่นทำนี่ใน1 วันเขาทำได้8 อย่างอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ได้พูดโมนะคะเขาทำได้8 อย่างจริงๆถ้าเขาจะทำ อย่างที่2คือเขาเป็นคนเก็บดีเทลคือหมายถึงว่าเขาจะเก็บดีเทลในแบบในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่เขาไปเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบเก็บดีเทลแล้วก็อย่างที่3คือเขาเป็นคนเฟรนลี่คือแบมอะถ้าเห็นในแบบแรกจะรู้สึกว่าเขาแบบเขาน่ารักมากแล้วก็เขาเป็นคนแบบไนซ์กับทุกคนไวบ์ที่เจอเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่ารักในทุกครั้งที่เจอจริงๆตอนนั้นแบบสำหรับแบมนะรู้สึกว่าเป็นตอนที่โทรศัพท์คุยกันมากกว่ามันมีแบบสายหนึ่งแบบตอนกลางคืนที่แบบเฮ้ยเราโทรคุยกันอย่างเงี้ยแบบปกติเราก็จะโทรคุยกันอยู่แล้วว่าแบบรีแคปวันนี้เป็นยังไงโอเคไหมทำอะไรมาบ้างหรือว่าแบบมีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบอยากปรับปรุงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็แบบเป็นวันนั้นที่ดึกแล้วอะดึกมากอะจำไม่ได้กี่โมงอะคือปกติมันจะนอนเร็วแต่วันนั้นเราคุยกันดึกมากแล้วแบบก็โทรไปแล้วก็คุยกันนั่นแหละค่ะฟีดแบ็กว่าเฮ้ยอันนี้อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอได้คุยกันแล้วแบบมันก็จะมีประโยคบางอันที่พี่อุ้มพูดมาซึ่งผมจะไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไรเขาเก็บไว้เป็นความลับ ผมก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบว่ะแบบหมายถึงว่าเป็นพี่อุ้มมันดีจังเลยแบบ chemistry นี้มันใช่เลยสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักแล้วน่าจะไม่แน่ใจว่าช่วงเปิดกล้องไปแล้วหรือยังตอนถ่ายซีรีส์โอเคไม่แปลกใจที่จะจำไม่ได้ เขาจริงๆคือโทรคุยกันแบบเยอะก็บ่อยค่ะ มากโทรคุยกันบ่อยก็สำหรับอุ้มมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ตอนที่แบบเราไปเวิร์กช็อปด้วยกัน
ที่ตอนนั้นที่เราไปกัน2 คนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคือตอนแรกอ่ะเหมือนเราพยายามทำความเข้าใจเขาหมายถึงว่าเราก็อยากเรียนรู้กันและกันมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะเราก็เหมือนไปเวิร์กช็อปกันแบบ2 คนเพราะอยากจะดูว่าเราแบบจะรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นไหมซึ่งตอนที่ในห้องเวิร์กช็อปอ่ะมันมีจังหวะที่เราเหมือนแบบมองหน้าเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วว่าเขาเป็นมายังไงคือหมายถึงว่าเป็นมายังไงแปลกๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนแบบไหนจริงๆแล้วแบบเราต้องเข้าหาเขาในแบบไหนหรือว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ energy เขามันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยตอนที่เหมือนแบบเหมือนพอผ่าน exercise ในคลาสแล้วมันรู้สึกว่ารู้สึกว่าเราจูนติดค่ะบอกตัวละครของเราเหรอคะได้ค่ะมีอะไรที่เราประทับใจบ้าง เฮ้ยแบมดูอยากบอกตัวละครของเรามากกว่า อยากบอก แปลกๆนะ มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่จริงๆผมรู้สึกว่าตัวละครทั้งหมดอ่ะมันด้วยเหตุการณ์รอบนอกอ่ะเขาก็ทำดีแล้วอะ ทำดีที่สุดที่เขาทำได้แล้ว ถ้ามีอะไรที่อยากจะบอกก็คงบอกว่าให้คุยกันเยอะๆคือเขา2 คนเป็นคนที่รักกันมากแล้วก็เขาพร้อมที่จะทำความเข้าใจกันและกันเพียงแต่ว่าในบางจังหวะที่เขาโฟกัสผิดจุดอะหมายถึงว่าคนนึงโฟกัสงานอีกคนนึงมาโฟกัสว่าทำไมชีวิตคู่เราเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยพอมันโฟกัสกันคนละจุดเราไม่ได้คุยกันมันเลยเกิดการไม่เข้าใจกันมากกว่าค่ะนั่นแหละก็จริงๆเราก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็พูดคุยกันตลอดนั่นแหละค่ะแล้วก็ลองแบบไปศึกษาดูว่าคนที่เขาแบบแต่งงานกันแล้วคนที่เขาคบกันมานานๆมีแบบเขาทำอะไรบ้างที่ต่างไปจากคนที่คบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆเนาะเหมือนถึงว่าเราค่อยๆแบบพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งระหว่างเราเองด้วยแล้วก็ระหว่างตัวละครแบบค่อยๆสร้างแบ็คกราวด์สตอรี่ให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อะไรอยากพูดอะไรหรือเปล่าไม่ก็ถูกต้องแล้วก็คือเราทำความเข้าใจตัวละครเหมือนแบบสร้างแบ็คกราวด์เยอะมากๆเพราะว่าในเรื่องมันไม่ได้เล่าเลยว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมาแต่งงานกันอ่ะเขาเจอกันยังไงอย่างเงี้ยเราทำแบ็คกราวด์เยอะมากๆแล้วเราก็เรียนรู้ตัวละครของเขาตัวละครของเราเรียนรู้เขาในชีวิตจริงเรียนรู้เราในชีวิตจริงเหมือนแบบปรับเพจของเราให้มันเท่ากันจริงๆเรามีเบื้องหลังค่ะใช่มีเบื้องหลังเห็นเบื้องหลังแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปแล้วก็จะเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่ามีวันหนึ่งเราไปทำเป็นคอนเทนต์เหมือนสัมภาษณ์ระหว่างตัวเรา2 คนเป็นเหมือน presentation แต่งงานนะคะที่เล่าเรื่องราวอดีตของทั้ง2 คนแต่ว่าทุกคนก็คงจะได้เห็นผ่านเวิร์กช็อปแล้วก็การเล่าเรื่องของไออุ่นกับพาฝันนะคะคงไม่ได้แบบเป็นภาพเหตุการณ์ให้ในซีรีส์คงไม่มีค่ะมีนะคะหลายซีนเหมือนกันนะแบบบางส่วนใหญ่อันที่นึกออกเลยอาจจะเป็นมีซีนดราม่าที่แบบแค่มองหน้ากันอะคือคนที่เขาสนิทกันมากๆอะแล้วแบบพอเขามองตากันอะเราไม่พูดอะก็คือแบบเหมือนถึงมันก็รู้แล้วว่าอีกคนนึงรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยใช่มีซีนที่เห็นที่ฉายไปแล้วก็มีซีนในห้องน้ำไงที่หันไปมองยาสีฟันลอยอุ่นรู้เลยว่าจะเป็นอะไรแบบนั้นคืออ้วนรู้สึกว่าในเรื่องเรามีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าคือเขารู้จักกันดีมากๆคือแค่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าอีกคนรู้สึกอะไรค่ะได้ทำอะไรใหม่ๆได้ไปลองเที่ยวที่ใหม่ๆได้ไปกินอาหารร้านใหม่หรือว่าแบบได้แบบไปทำกิจกรรมที่ใหม่ๆด้วยกันกับคนที่แบบคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปไหมก็ไปปกติก็ไปอยู่แล้วทำไมอ่ะก็ปกติก็ไปแล้วปฏิเสธน้อยไม่ใช่หมายถึงว่ากลัวว่าจะชวนไปทำอะไรแล้วจะแบบไม่ไปค่ะถึงว่าเนี่ยนะคะพี่ผมตอบไปยังนะคำถามคืออะไรนะคะถ้าส่วนตัวแล้วอ่ะอุ้มอาจจะชอบไปนั่งฟังเสียงธรรมชาติคือหมายถึงว่าถ้าในวันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมันว่างจริงๆหมายถึงว่าว่างเปล่าแบบเราเองไม่มีจุดประสงค์อะไรอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตช่วงนั้นมันว่างซะจนน่าเบื่ออะไรเงี้ยก็จะพาตัวเองกลับไปแบบ
เหยียบหญ้าถอดรองเท้าเหยียบหญ้าฟังเสียงน้ำไหลอยู่ที่ท่ามกลางธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติจริงๆที่ไม่ใช่แบบที่ไม่ใช่คาเฟ่อะทุกคน ที่ไม่ใช่คาเฟ่หรือว่าในห้องเนี้ยอาจจะแบบหาวันนึงแบบไปเดินสวนสาธารณะแบบเหยียบหญ้าฟังเสียงน้ำฟังเสียงนกฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเองถ้ากลัวเบื่อก็อาจจะหาอะไรไปทำสักหนึ่งอย่างที่เราไม่ต้องโฟกัสมากอย่างแบบวาดรูปไม่ต้องสวยก็ได้แต่แค่แบบได้วาดเชื่อว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองเราได้เอ็กซ์เพรสออกมาทางใดทางหนึ่งอ่ะมันจะทำให้ค่อยๆเติมเต็มตัวเองขึ้นค่ะ เรารู้สึกว่าในเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้ต้องแลกอะไรคือหมายถึงว่ามันก็คือการเติบโตของชีวิตคู่อยู่แล้วที่บางอย่างมันอาจจะหายไปแต่เขาไม่ได้ต้องแลกอะไรคือเขาสามารถรักษาทุกอย่างไว้ได้ผ่านการคุยกันกับทุกคนนะกับทุกๆความสัมพันธ์ทั้งกับแม่กับด้วยกันเองหรือกับใครก็แล้วแต่เพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป้าหมายการงานของเขาก็ไม่ได้ต้องแลกเพราะว่าทั้งสองคนสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันและเข้าใจกันและซัพพอร์ตในวันที่อีกคนหนึ่งต้องการได้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่โอ้โหเป็นทรมาแบบฉันต้องแลกมาเพื่อความรักเลยค่ะ ตัวไออุ่นกับพาฝันความสัมพันธ์เขาค่อนข้างแบบมันเฮลตี้มากๆจนเขาไม่ได้ต้องแลกอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้ยกเว้นว่าเป็นการปรับตัวเข้าหากันมากกว่าเขาไม่ได้มองว่าสิ่งที่เขาปรับอ่ะมันคือสิ่งที่เขาสูญเสียแต่มันคือการที่เขาเลือกที่จะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็เราปรับตัวเข้าหากันเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเฮลตี้ที่สุดค่ะ เดี๋ยวรู้เลยค่ะ เดี๋ยวรู้เลย เขารู้อยู่แล้ว ไม่มันจะเดี๋ยวมันจะมีแบบหมายถึงว่า อย่าสปอย โอเคไม่สปอยก็ ห้า ได้ มสปอย โอเคก็ไม่เดี๋ยวให้ทุกคนไปติดตามดูแล้วกันว่า ใช่ ถ้ามันมีวันนั้นจริงไออุ่นจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงจะ react ยังไงจะ react เหมือนที่พาฝัน react หรือเปล่า ใช่ มาดูกัน รู้เลยรู้แน่ ให้เยอะเหมือนกันนะคือหนึ่งคือเราได้ลองใช้ชีวิตของคู่ที่แต่งงานแล้วจริงๆสองคือเราได้เป็นตัวแทนในการแสดงความรักในรูปแบบของเนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิงที่สวยไปด้วยกันแล้วก็แบบว่าทำงานไปด้วยกันซัพพอร์ตซึ่งกันและกันตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผมก็ได้เข้ามาสัมผัสว่าแบบเฮ้ยโอเคถ้าแบบชีวิตหลังแต่งงานแล้วมันน่าจะประมาณนี้นะเป้าหมายชีวิตเขาที่พอแต่งงานแล้วอ่ะเขามองอะไรต่ออะไรเงี้ยเหมือนเราก็ได้พรีวิวไปก่อนว่าถ้าเราแบบในอนาคตพอถึงจุดนี้แล้วจุดต่อไปเป้าหมายต่อไปในชีวิตคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีถือว่าได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน ก็สิ่งที่ได้จากซีรีส์เรื่องเนี้ยที่ชัดๆมากๆเลยอะคือเหมือนแบบมันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น มันทำให้เหมือนเรามีพาร์ทเนอร์ดีๆเพิ่มเข้ามาในชีวิตแบบคนหนึ่งที่สามารถแบบเราสามารถenjoy ในทุกๆโมเมนต์ได้เราสามารถแบบแชร์เรื่องราวต่างๆในชีวิตได้เหมือนแบบได้เพิ่มมาอีกคนนึงเลยอะที่คือในชีวิตเนี้ยไม่ได้มีแบบเพื่อนเยอะแยะไม่ได้มีคนสำคัญเยอะแยะแต่ว่าเหมือนแบบการได้แบบเพิ่มเข้ามาในชีวิตมันรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราเข้ามาเติมเต็มอีกด้านในชีวิตเหมือนกันแล้วก็ความสัมพันธ์ของไออุ่นกับพาฝันมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตแต่งงานมันดีนะคือด้วยสังคมปัจจุบันแหละมันทำให้เราเหมือนมองข้ามการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบไม่จำเป็นซึ่งตอนนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เรามีคนรักที่แบบเราพร้อมจะก้าวไปในทุกๆก้าวกับเขามันเหมือนเป็นอินสไปร์ให้เราเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันน่ารักมากๆแล้วมันก็เฮลตี้มากๆการที่เรามีคู่ชีวิตที่แบบจับมือเดินทางไปด้วยกันมันดีมากเลยความสัมพันธ์นี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มีคู่ชีวิตค่ะค่ะก็อยากฝากเนาะถึงใครที่แบบว่าดูมาถึง EP นี้แล้วนะคะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างกลับไปด้วยแล้วก็แบบเห็นฟีดแบ็กหลายคนบอกว่าดูแล้วแบบอยากมีแฟนเลยหรือว่าใครที่แบบว่าเราเห็นคอมเมนต์แล้วแบบคือเลิกกันไปแล้วอยากกลับไปหาแฟนเก่าก็มีนะคือแบบเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าแบบดีใจนะที่แบบซีรีส์เรื่องนี้ได้แบบทำให้คนนั้นรู้สึกว่าอยากจะมีความรักแล้วเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งหนึ่งค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามไปจนจบเลยว่าฟูลฟิลรักเติมเต็มเนี่ยจุดจบจะอยู่ตรงไหนที่
จุดเริ่มต้นเขาอยู่ที่การแต่งงานแล้วเนี่ยจุดจบของเรื่องเนี้ยจะไปอยู่ตรงไหนแล้วแบบทุกระหว่างทางทุกคนจะได้ reflect อะไรกับตัวเองอีกบ้างอะค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Fulfill รักเติมเต็มก็มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของเขาสองคนอ่ะจะออกมายังไงเขาจะใช้ชีวิตร่วมกันในรูปแบบไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนมารับแบบความรักจากพวกเราที่แบบถ่ายทอดผ่านผลงานไปด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ สามารถรับชมได้ทางช่อง 3 นะคะ ทุกวันศุกร์ 20:30 น.ค่ะ หรือว่าชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน 3 plus แล้วก็ Netflix นะคะ โอเค1 2 3กะเมนูเส้น ก๋วยเตี๋ยว โอเคฝันอยากมีฝันอยาก ลูก โอเคเดือนนี้เดือน พฤษภาคม ภาษาอังกฤษ เมย์ โอเคปกติไปอุ่นกับพอฝันใส่ เสื้อ ไม่ใช่อะไร ใส่ มือ ใส่แหวน โอเคแหวนอะไร แหวนแต่งงาน ไม่แหวนที่มี แหวนเพชร โอเคถ้าขวัญอยากกิน เกาลัด ไม่ใช่ กุ้งแม่น้ โอเคซี ำ รีส์ออนแอร์ทุกวัน ทุกวันศุกร์ โอเคดูย้อนหลังได้ทาง 3 plus และ Netflix ใช่ Netflix ทำท่าหัวใจอันเล็ก มินิฮาร์ ๆโอเคดนตรีที่เล่นใช้มือสองข้าง กีตาร์ ไม่ใช่โอ้ยใช้มือสองข้างหมดเลยด้วยดี เปียโน ดีโอเคขับไม่ใช่ขับ ขับรถ